สวัสดีครับอัสนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอช่วงถามมาตอบไปหรือว่า Q&A นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ได้โพสต์รีเควสต์ว่าใครมีคำถามก็ส่งเข้ามากันได้ใช่ไหมครับก็ปรากฏว่ามีคำถามส่งเข้ามากันมากมายเลยนะครับผมบางคำถามก็มีส่วนที่มันคล้ายกันอยู่บ้างนะครับก็จะขอรวบคำถามเหล่านั้นเป็นคำถามเดียวกันไปเลยนะครับผมคำถามแรกนะครับก็คือเรื่องของศิลปะคืออะไรจะให้นิยามคำว่าศิลปะนี่ก็คิดว่ามันแล้วแต่คนสำหรับตัวผมเองนะครับคิดว่าศิลปะคือการจัดสรรจัดวางสิ่งต่างๆให้มันเหมาะสมแล้วก็ลงตัวนะครับถ้าเป็นเรื่องของการวาดภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็คือเรื่องของการวางพวก visual element ต่างๆเส้นสีเชฟหรือว่าฟอร์มเนี่ยให้มันสอดคล้องกันในภาพแล้วก็ลงตัวที่สุดนะครับมันจะทำให้ภาพนั้นดูสวยงามแล้วก็ดูมีความน่าสนใจประมาณนี้มั้งแอปที่ใช้วาดรูปก็ตอนนี้ใช้ Procreate นะครับส่วนงานบางอย่างก็จะใช้ Clip Studio ที่อยู่ใน Mac ทำไมทำงานใน iPad เพราะว่า iPad เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับกระดาษที่สุดนะครับแล้วก็ราคาถูกคือตอนที่ผมวาดรูปดิจิตอลใหม่ๆเนี่ย Wacom Cintiq คืออุปกรณ์ในฝันนะครับในสมัยก่อนเนี่ยคือราคาเนี่ยหลักแสนนะครับผมแรงบันดาลใจที่ทำให้ชอบวาดรูปคืออะไรน่าจะเป็นช่วงที่คุณอาจะซื้อของขวัญวันเกิดให้เป็นชุดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ที่มันเป็นภาพการ์ตูนจากเรื่องโดราเอมอนนะครับตอนเด็กๆเนี่ยคือผมไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเรียนที่มันมีตัวอักษรเยอะๆเราก็จะชอบอ่านอะไรที่มันมีรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะตัวการ์ตูนเนี่ยจะชอบมากนะครับหนังสือเรียนที่มันมีพวกภาพการ์ตูนอยู่เนี่ยมันทำให้ผมแบบสนใจแล้วก็พยายามเล่นแบบทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือครับได้ดีกว่าพวกหนังสือคณิตศาสตร์ที่เป็นแบบเรียนนะครับก็จากจุดนั้นเองเนี่ยทำให้ชอบวาดรูปไปด้วยน่าจะประมาณนี้วาดรูปวันละกี่ชั่วโมงครับนั่นแหละความลับของผมนะครับกัปตันผมวาดแทบจะตลอดเวลาเลยครับโอชิใครในฟีเวอร์ก็ต้องบอกว่าตามส่องอยู่ 2-3 คนนะครับน้องซีน้องป๊อปแล้วก็น้องใบบัวจริงๆชอบแนวเพลงของวงนี้มากเหมือนกันนะครับฟังแล้วนึกถึง Polycat หน่อยๆตัว MV Production อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบโทนสีแล้วก็ชอบความเป็นซีนิมาติกเอาไว้มีโอกาสจะไปอุดหนุนแล้วก็ไปงานอีเวนต์นะครับผมเรื่องของแพชชั่นท้อแท้เวลาวาดรูปหรือว่ารู้สึกหมดไฟเนี่ยทำอย่างไรดีเป็นอะไรที่คนถามกันเข้ามาเยอะก็ต้องบอกว่าเรื่องของการวาดรูปอะครับมันเป็นทักษะที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลก็ต้องบอกว่าอย่าใจร้อนแล้วก็สำคัญเลยก็คืออย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นมีคนอื่นเป็นเป้าหมายได้อย่างเช่นแบบเรามีนักวาดที่ชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากจะทำงานให้ได้แบบเขาก็ตั้งไว้เป็นเป้าหมายแต่ว่าอย่าคิดว่าแบบงานของเราไลค์ไม่เท่าแชร์ไม่เท่าเขาอะไรเงี้ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจซึ่งตรงนั้นนะครับมันเป็นตัวบั่นทอนกำลังใจอันนี้น่าจะเป็นกันมากในยุคนี้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันมีเรื่องของยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่าเป็นเบนช์มาร์กอันหนึ่งแล้วกันแต่ว่าอย่าไปยึดติดกับมันมากถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าท้อมากๆเนี่ยแนะนำว่าลองแบบ take a break แล้วค่อยกลับมาจับงานวาดรูปต่อเนี่ยบางครั้งเราจะเหมือนกับได้เปลี่ยนมุมมองงานของเราในมุมใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นทางไปต่อได้นะครับเรื่องของ inspiration การหาไอเดีย inspiration เนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราทุกคนแหละเราจะเห็นหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างผมเองเนี่ยนอกเหนือไปจากเรื่องของการวาดภาพแล้วเนี่ยยังมีความสนใจด้านอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีถ่ายภาพเรื่องกล้องเขียนโปรแกรมก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีการจัดการอะไรพวกนี้ไอ้สิ่งที่มันดูเหมือนกับไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการวาดรูปพวกนี้ครับมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยแหละถ้าเกิดเราสามารถเชื่อมโยงเรื่องต่างๆพวกนี้ได้เนี่ยมันก็จะได้เหมือนกับเป็นไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็เป็นออริจินอลของเราออกมาได้นะครับก็ให้ใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วก็มีความสนใจที่หลากหลายนะครับยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเราก็จะมีแรงบันดาลใจเรื่อยๆไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับชื่อ Us ใครตั้งให้แล้วก็แปลว่าอะไรนะเหมือนกับมันเป็นการกล่อนเสียงมาเรื่อยๆนะครับมาจากชื่อนามปากกาเต็มก็คืออาสึกะ111อาสึแล้วก็มาเป็น us นะครับตอนนี้เริ่มจะกลายเป็นอาร์ตแล้วอาสึกะเนี่ยเป็นชื่อตัวละครที่ชอบนะครับจากแอนิเมชันชื่อดังเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเอวานเกเลียนนะครับวาดรูปอย่างไรให้นอนเต็มอิ่มนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเวลาครับทำงานในช่วงเวลาที่เราทำงานได้ดีที่สุดลดการใช้เวลาที่ไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่นการใช้สมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้แทร็กเวลาที่เราใช้ในการทำงานเรื่องของเวลานอนเนี่ยสำคัญนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยให้นอนอย่างน้อยคือ 6-7 ชั่วโมงต่อวันถ้าเรายิ่งนอนน้อยเนี่ยวันถัดไปเราจะทำงานได้น้อยลงเรื่อยๆแล้วยิ่งสะสมมากๆเนี่ย
สุดท้ายเราก็จะป่วยแล้วก็ทำงานไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้เสียหายหนักกว่าแต่ละคนจะมีช่วงที่เราทำงานได้เยอะมากๆ productive มากๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมเองก็คือช่วงตอนเช้ากับตอนบ่ายเนี่ยชอบทำงานที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆส่วนตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นพวกงานเล็กๆน้อยๆอย่างจัดตารางงานตอบอีเมลลูกค้าอะไรประมาณนี้อยากรู้เรื่อง brush ที่พี่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวก brush ที่มันแถมมาในแอปนั่นแหละแล้วก็จะมี custom brush เป็นเซตที่ใช้ประจำอยู่ซึ่งถ้าเกิดสนใจเนี่ยเดี๋ยวใส่ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดเนี่ยไว้ให้ใน description ข้างล่างนะครับไปอุดหนุน brush กันได้นะครับเพื่ออยากจะ support ช่องขายงานวาดขายอย่างไรง่ายๆเลยก็คือให้เราทำงานที่ดีออกมานะครับแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ที่คนเห็นบางคนจะไม่ค่อยกล้านำเสนองานของเราให้ออกสู่สาธารณะพยายามพรีเซนต์ตัวเองนิดนึงนะครับอย่างน้อยๆคือต้องมีโปรไฟล์อยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปออกบูธตามงานบ้างนะครับคนจะได้รู้จักแล้วก็จะได้มาติดตามงานถูกมองในมุมลูกค้านิดนึงนะครับว่าลูกค้าอยากจะซื้องานเราเพราะอะไรนะครับจุดขายงานเราคืออะไรแล้วก็สำคัญเลยก็คือพยายามรักษาความสม่ำเสมอทั้งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็การโพสต์งานอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคนจะได้ไม่ค่อยลืมอยากเห็นผลงานชิ้นแรกๆตอนหนูเริ่มวาดมันแย่มากเลยไม่รู้จะพัฒนาให้สวยได้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าผลงานชิ้นแรกของทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นผลงานที่แย่ที่สุดนะครับคือคนเรามันจะต้องเริ่มจากที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรียกว่าไม่มีใครวาดสวยมาตั้งแต่เกิดนะครับหรือต่อให้แบบรู้สึกว่าเราวาดภาพสวยมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งก็จะแพ้คนที่แบบมีพรแสวงมากกว่านะครับการสร้างคอนเนคชันทำอย่างไรนะครับอย่างของผมเองก็คือใช้วิธีการไปออกบูธตามงานคอนเวนชั่นทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศนะครับคือไอ้งานคอนเวนชั่นพวกนี้มันจะมีเหมือนกับบูธจากพวกบริษัทเราก็อาจจะสามารถเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่หรือว่าจะเป็นผู้บริหารอย่างเช่นเมเนเจอร์อะไรเงี้ยถ้าโชคดีนะครับเราสามารถคุยเพื่อสร้างคอนเนคชันแล้วก็แลกเปลี่ยนคอนแทคกันได้เวลามีแบบพวกโปรเจกต์ต่างๆแล้วเขาต้องการจะแบบคนมาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะติดต่อมาที่เราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งเมนูกาแฟที่ชอบทานนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คือสั่งคาปูชิโน่นี่แหละแต่ว่าช่วงนี้คือก็ชอบพวกกาแฟโคบรูหรือว่าพวกกาแฟที่มันใส่เป็นผสมน้ำผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆนะครับอันนี้ก็ทานแล้วสดชื่นดีเหมือนกันก่อนทำงานเนี่ยต้องทานกาแฟอย่างน้อย1แก้วเป็นพิธีกรรมไปแล้วนะครับไม่งั้นจะเริ่มทำงานไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์เงินดีไหมแนะนำคนที่อยากเป็นหน่อยเงินดีจริงครับแต่ว่าไม่ได้มาสม่ำเสมอเหมือนกับงานประจำเป็นฟรีแลนซ์มันก็เหมือนกับเราเปิดบริษัทเองครับต้องทำเองทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบงานเอกสารดีลลูกค้าทำภาษีทำบัญชีแล้วก็ทำโปรเจกต์ไปด้วยวาดรูปอย่างเดียวมันไม่พอนะครับจบออกมาแล้วทุกคนก็ใฝ่ฝันใช่ไหมอยากจะออกมาเป็นฟรีแลนซ์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าเสี่ยงมากนะครับแนะนำว่าถ้าแบบอยากจะให้เสี่ยงน้อยหน่อยทำงานประจำดูสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็สะสมพวกสกิลด้านอื่นๆนอกเหนือไปจากเรื่องวาดรูปนะครับอาจจะลองรับฟรีแลนซ์ดูแบบเป็นจ็อบไปในช่วงที่เรามีงานประจำอยู่เรามีจ็อบเข้ามาเยอะมากจนเริ่มจะเลี้ยงตัวเองได้แล้วตอนนั้นแหละอาจจะค่อยออกมาทำฟรีแลนซ์ก็ได้ทำไมถึงชอบ Apple ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ใช้ Apple มาหรอกผมก็ใช้ Windows นั่นแหละนะครับ Windows 95 Windows XP แล้วก็ Windows Vista เป็นช่วงที่ผมเนี่ยใช้เวลาในการลง Windows ใหม่มากกว่าการได้วาดรูปอีกครับเมื่อก่อนเนี่ย install Windows ทีก็เสียเวลาไปแบบครึ่งวันอะไรอย่างนี้พอถึงจุดหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นยุค Windows Vista ครับรู้สึกว่าทำไมเราต้องมาเสียเวลาดูแลเครื่องมากขนาดนี้อย่างนี้เราลองไปใช้Mac ดีไหมได้ยินว่ามันใช้ง่ายถ้าจะไม่ผิดเครื่องแรกน่าจะเป็น iMac ตัวสีขาวนะครับปี 2006 อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ The best method to practice for beginner artists คำตอบยอดฮิตนะครับก็คือให้ฝึกเรื่องของพื้นฐานนะครับเยอะๆเรื่องที่อยากให้เน้นก่อนเลยก็คือจะเป็น3เรื่อง visual measurement shape แล้วก็ form นะครับ3เรื่องนี้คือพยายามเอาให้ดีๆไปเลยจะทำให้เราเหมือนกับว่าพัฒนาในสเต็ปถัดๆไปเนี่ยได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นทำงานในบ้านกับทำงานนอกบ้านขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบทำงานนอกบ้านตอนที่แบบเวลาเราไปธุระข้างนอกอย่างที่รู้กันคือการเดินทางในกรุงเทพเนี่ยครับมันรถมันติดมากแทนที่จะนั่งในรถ2ชั่วโมงผมก็จะเอาเวลาตรงนั้นไปนั่งทำงานในร้านอาหารหรือว่าพวกคาเฟ่รอจังหวะที่รถหายติดก่อนแล้วค่อยนั่งรถกลับบ้าน 15-20 นาทีก็ถึงบ้านแล้วนะครับถ้าอยากทำงานสายวาดรูปแต่ที่บ้านไม่สนับสนุนควรบอกเหตุผลอย่างไรดีให้ที่บ้านใจอ่อนอันนี้ก็พอเข้าใจมุมมองของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับคือเขาอาจจะนึกไม่ออกจริงๆว่าการทำงานวาดรูปเนี่ยมันจะหาเลี้ยงชีพได้อย่างไรนะครับพูดง่ายๆเขาเป็นห่วงวิธีที่ดีที่สุดในการคอนวินพวกเขาก็คือเราต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานหาเงินเลี้ยงชีพด้วยงานวาดรูปเนี่ยให้ได้จริงๆนะครับอยากจะแนะนำว่าให้ลองพูดคุยปรับความเข้าใจกันให้ได้มากที่สุดนะครับ
ว่าเราชอบทางนี้จริงๆนะครับแล้วเราก็มีแผนการไปทำอาชีพนี้แบบนี้1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะได้เหมือนกับว่าเข้าใจเรามากขึ้นก็คงตอบได้ประมาณนี้นะครับดูแลตัวเองอย่างไรให้อ่อนเยาว์แล้วก็สกินแคร์ที่ใช้อะไรบ้างนะครับเห็นอย่างนี้พอจะเดาอายุกันได้ไหมครับว่าอายุเท่าไหร่ที่ผมทำก็แค่ออกกำลังกายทานอาหารดีๆแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับส่วนสกินแคร์ที่ใช้เนี่ยไม่เคยใช้เลยครับเต็มที่ก็เป็นโฟมล้างหน้านะครับล้างบ้างไม่ล้างบ้าง Where did you get your really cool glasses from ก็ต้องบอกว่าแว่นอันนี้หาซื้อไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็น custom made ซึ่งร้านที่ผมไปสั่งทำเนี่ยร้านชื่อว่า Arty and Fern นะครับเป็นร้านรับทำพวก custom made eyewear ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งทำบ้านเนี่ยก็สามารถตาม IG ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ไปได้เลยไม่ได้สปอนเซอร์นะครับของดีจริงก็มาบอกต่อก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รับคำตอบในนี้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะครับจะพยายามเข้ามาตอบให้ทุกอันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์อันนี้กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ